สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่นเกมหมากฮอกกันนะครับเกมฮอก1 คนครับเล่น5 ตานะครับหรือว่าชนะกี่ตาแพ้กี่ตาเดี๋ยวก่อนนี่ครับนี่ครับ2 ต่อนะครับเล่น5 ตาชนะ1 ตานะครับนี่นะครับตอนนี้ยังไม่เปิดฮอตให้เขานะครับเราก็ได้กินโอ้ยโอ้จะไปไหนได้แล้วยอมพี่เราให้ยอมโอ้เผลอกดผิดครับนี่ครับเหลือ2 ตัวเท่ากันนะครับตอนนี้เสมอนะครับตอนนี้นี่ครับแล้วก็เดินจนกว่าจะเสมอนะครับนี่ครับเสมอนะครับเล่น2 ตาเสมอ1 ตาชนะ1 ตาครับนี่ครับเดินตามสูตรเรานี่เราเข้ามากินไปนี่เป็นนี่ครับเราให้เขากินแล้วกินได้นี่แล้วก็ถ้าเขาเข้าเราก็มาคิดกันครับนี่เราก็เดินเข้าหอไปต่อเลยนี่เราก็ทำแบบนี้2 ต่อเลยครับให้กินเครื่อง3 ตาชนะ2 ตาเสมอ1 ตานะครับแข่ง2 ตาแข่ง3 ตาชนะ2 ตาเสมอ1 ตาครับนี่นะครับก็เดินตามเทคนิคของเรานี่เราโอ้โห2 ต่อเสียแล้วตอนนี้ก็เดินเข้ามาได้อยู่เขาก็จะเข้าเขาสบายแล้วก็แพ้แพ้นะครับตอนนี้แข่ง4 ตาแพ้1 ตาครับชนะ2เสมอ1นะครับตอนนี้เราชนะครับแน่นอนเนี่ยดูครับกินง่ายแบบชิวๆแล้วเดินมากินตามสบายครับเนี่ยต่อให้กินฮอตเลยครับต่อให้เขากินไว้
เรากินตัวนี้ก่อนถ้ากินต่อพอดักนี่เขาก็จบชีวิตสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ